ข้าวนะครับกินข้าวนี่มาไปกินข้าวเจ้าที่ต้องนี่เราเดินทางมาที่การก่อนกินข้าวได้เดินทางกันต่อเราปากปลาเนี่ยนะครับปากปลาเรือเรายังมาไม่ถึงที่อยู่ในปีต้องเกียร์นะตอนนี้โน้ตรอคนนี้รอถึงเหลือก็จะมาทำเรือนะไม่เรือนี่ป่าเป็นเหมือนกันใช่ไหมเรือตกรถมาแล้วเดี๋ยวพอตามเราจะไปไหนกับว่างขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วก่อนเรากาดตายวันเดียงแบบนี้ไม่ได้ออกดีว่าเลยบรรยากาศเวลานี้ตีเต้ครึ่งเนี่ยตอนนี้เราลงโค้งกันเรื่อยๆครับนี่ได้เรือดำน้ำเราเป็นเรือมาเรือบางตัวเต้นเรือบางมุดลำนูที่มีความอยู่เรากาดกันเลยนี่เป็นบรรยากาศในเรือคุณกล้องรับมาเนอะไม่ได้ตอกเกียร์มันเร่งเนี่ยตัวน้องตัวไปอีกวันนี้ไปอีกนี่นับลงเกียวเลยน้ำร้อยวันนี้นอนขึ้นได้สำหรับชมตอนต่อไปนะเดี๋ยวคืนนี้ได้ชมกันตอนนี้เวลา6 โมงเรือออกเลยครับนี่เตรียมพวกแบตพวกอะไรกันเตรียมอะไรกันจุดเลยนี่เรามาเรือบางจบนะครับอันนี้ไต่เราไต่ดุดล้อนี่หลังเตรียมกับกาวเครื่องคั่วเกาใหญ่นี่บรรยากาศจันทร์ร้องในก็ทำอะไรกันเตรียมพร้อมกันแล้วจำเบอร์พี่ปั๊มใจกองมึงจำอะไรกันนี่ทำอะไรอยู่อ่ะโดนไปตกหม้อกลางดำจัดน้องสบายอุปกรณ์พร้อมรอชมมันคืนนี้บันเทิงหรือบันนอนบันเทิงนะไม่ใช่บันนอนนะนึกว่าบันต้มบันเทิงนี่เรามาติ้งเจในมึกกันปัดมึกไปต้องด้านชั่วโมงเลยตอนนี้เวลากับไอ้ดีบริการเกณฑ์ยกมึกนะนี่คือวิธีการกรอบมึกหรือยกมึกจะเป็นแนวอ้วนนะถึงนี่แม่ไปอยู่นอกไปตรงเกณฑ์
ช้าเป็นลมเป็นการยกเป็นไงโย่ใหญ่เกี่ยวเท้าตัวมันต้องต้องได้นี่มันเกี่ยววนวนเลื่อนลงเลื่อนลงก็ได้จะเปิดไฟแดงไม่มีแบตลงตามมาเล่นไฟกันเนี่ยเราต้องเก็บเดี๋ยววนก่อนที่ย้อยลงไปนะมีนวลมาอย่าลืมเปลี่ยนมันนี่ตารางเข้าเดี๋ยวนี่ยกพูดแรงนะเราจะเล่นไม่เดี๋ยวมันมีอย่างนี้ตัวตรงกลางเป็นครับนี่ตรงนั้นมึงจะไม่เล่าประมาณเที่ยงคืนกับครั้งที่3ที่เรายกไปต้องกับเนี่ย
ไปลูกแก้ววันเดียวนายขึ้นก่อนรีเป้ไปนอนก่อนนักเดินก่อนรีเป้ใจมันก็ดังนานี่ก็ดังก็ลาวีมีก็อีน้ำอยู่ด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวผมด้วยเนี่ยก็อีน้ำบรรยากาศป่าเริ่มเปิดแล้วพระเจ้าเปิดไปเลยยังมีคนอยู่เลยแต่ว่าที่เริ่มเงียบเลยครับพระเจ้าจะลงทุกคน เล่นโบเล่นโบเก็บไปก็ไม่เก็บเลยนะคุณนันนี่เลยนะคุณนันสวยๆครับอ๋อพี่เก็บขึ้นไปพี่เก็บพี่เก็บได้แล้วเล่นโบพี่ต้องเก็บอยู่ไม่ติดเลยตอนนี้ติดตามเลยเล่นโบติดตามตัวติดตามทีนี้ก็ไม่เก็บตัวติดตามแล้วตัวอยู่ที่ลูกแก้วขึ้นไปเรียกเลยก็เรียกจะติดปากก็รู้ยังตัวที่น้องไม่ได้ใส่ตัวที่ตามเนี่ยที่พี่ต้องเป็นเข้ามากับพี่ต้องเก็บตัวแรกจะลุ้นหรือจะกัดจังหมดจังไปเลยยืมมาก็เนี่ยเริ่มซ้ายแล้วมันยิงโอเคจุ๊บจับอยู่กับเรือที่นี่อันนี้ก็คุ้มตัวนี้ไม่ได้ใต้เกินนะตัวนี้ล้อมลำเลยครับทำไมผมทำไมเดี๋ยวล้อมลำกับคุณไว้ล้อมลำเร็วเวลานี้แก้วครับแก้ว
กินตายก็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 กินต้องไปเข้ากันโดนรับลำพวกวิต้องเก็บตัวใต้ไปกันรับไปกันนะครับไม่ได้เลยยังไม่ต้องช่วยกันกำไม่ด่าเดี๋ยวมันวนไปอยู่ครับเองครับเอานี่อันนี้บังกันโดนได้เลยบ้างมีเวลาจุดละมุนครับผมจะเป็นกับครูไปแล้วกันครูไปแล้วจุดละมุนนี่แหละปลาเค็มระดับนี้ครับนี่แหละมีบ้างไม่ต้องเก็บมัดกันแล้วนี่จะตึงเก่งนี่มันเป็นปลานี่พวกมีเกมเป็นของเจ้ามึงไปฮะต้องไก่กันไอ้ยานี่กูเลยนี่ไม่อยากอ่ะต้องบอกว่าตัวนี้จะโดนจัดการอะไรครับเก็บก่อนมีข้าวหมดตัวนี้มีลูกประกันเก็บหมดเลยเมื่อเจออะไรเกิดเรามาดูวิธีการเกี่ยวกันนี่มดเราจะได้ตายเยอะครับเกี่ยวไปเกี่ยวมาตะกี้ตกในไอ้นี่ครับลอยลงไปประมาณ35.5 เมตรได้ยินข่าวว่าตานูอัดไปแล้วเรากำลังปล่อยกับไปจัดตานูปล่อยเราจัดตาอยู่ประมาณ30 กว่าเมตรเอากำมือเลยกำมือเลยกำมือโอ้บังปลากินบังอันนี้กำมือเลยตัวนี้พอไปใต้ก็มีต้มเกล็ดแต่นู้นก็มีต้มกินอยู่ป้าซึ่งปีอ้อยกันนะปีอ้อยกับจนไม่มานี่กันนี่ได้ดับเบิลเตอร์จากปีบัมไปเจอเนี่ยที่เป็นจีกับม้านนี่คนไปเจอไอ้แล้วก็ไม่เจอไม่ได้อัดปลาแล้วนี่ตัวนี้เติมเอาตาลังกระโดดนะตาลังเนี่ยพึ่งได้หลวดลูกแก้วมันอยู่ปะเนี่ยลงกินลงเปี้ยก็ซึ่งมีต้นกันปีปานปีออดกันเนี่ยลูกแก้วมันอยู่ปะเนี่ยลูกแก้ว
วัดไหนก็ว่าเร่งว่าไม่ตัดไหมแซงตัวเยอะตัวเยอะเดี๋ยวบางช่วยเล่นนะกลับเดี๋ยวบางวิธีธรรมดามาดิยังมึกอยู่เลยปลากับเป็ดปลาต้องเปลี่ยนขึ้นเรียนหน่อยกันต้องเก็บการหลังไหมไม่การจับจับดีเกมกว้างขึ้นไกลมั้งว่ากินข้าวมือแล้วไหมเนี่ยอะไรว่ากินข้าวมือแล้วไหมหรือเรากินก็กินข้าวมือเลยรอบนี้มันอยู่สั้นแบบมาจึงเรือเทียเรือบางมุดเทียแต่มาเรือบางจวบผมมาถึงปกคืนแล้วว่าเจ้านอนกันมาแล้วกว่ากับป้ากลางเรือนี่พวกคนอุปถัมภ์กันมาได้กับได้งัดร้ายกันทีนี้นี่ลงขึ้นเรือกับทะเลมันเห็นแล้วไหมเนี่ยนี่พี่ต้องเก็ตไว้ได้นะเลยครับขึ้นปกพื้นอะไรขึ้นหมดเกี้ยวนะไอ้ยะการพุ่งมาปืนตอนนี้นะสถานีต้องกินกันแล้วเพื่อนพี่มึงปิดเกมคนเยอะนะเกมกระโดดได้ไหมเดี๋ยวโดนลาไปเกม
ได้ตัวนี้พัดเลยสับเองสับเองพลังนะเวลาปั๊บไปถึง2 ชั่วโมงมาเลยเอาอะไรกินก่อนต้องเก็ตงัดไม่หยุดเลยไม่ต้องเก็ตตอนนี้ต้องเก่งตามเก่งแล้วไม่เก็บเดี๋ยวตอนนี้1 2 3 4 5 6ตอนนี้6เก่งเอาเก่งเก็บ10เก่งอ่ะเก่งหนึ่ง100 โลฟังจบไม่รอดเลยเก่งเลยฮะต้องมาดูได้เลยตกปลาเดียวลงไปต้องเก็บตกปลาตัวนึงกลัวตัวนึงกลัวน้อยนึงเอาไปต้องเก็บเจอแล้วปลาจุดปลาก็จุ่มาจุดตุ้งๆนี่เลยโอเค
แต่ละยังเลยมาจริงแต่ละยังเลยมาต้องมาที่ตัวได้เลยนะมีประเด็นตบกาประมาณ3 ชั่วโมงได้ไหมได้นะจะไม่ต้องคืนในรอบเรียวมันเก่งเก็บแล้วคิดวะรีดโบเราทำการดองไม่ได้มาจากไม่เลยทำการดองนะครับมีปลานี่เนี่ยที่โลประมาณ300ต้นจะเจาะได้ปลาบุบล็อกครับนี่ได้กับนี่แค่ทุกวันใบทุกวันเช้าเราไม่ต้องคุยกันเนี่ยนี่เราก็ได้ไม่เก๋ก็ได้ป่ะทำการร้องครับนี่เปิดปิดแล้วนี่ฝากความคิดถึงอะไรเจ้าสงขลาบ้างครับรอขายเบาไล่ตอนนี้บ้าเอาน้ำมาที่น้ำมาฮะดูเป็นลามาเลยเป็นลามาจบคราวนี้นะครับตัดมานากรรมนะครับหลังจากลูกมงกลายเป็นไปเลยมงเติมไม่ได้มาว่ากับพี่ต้องเกียรติอัดแล้วกับอัดแล้วอัดไม่ยึดคนนี้เห็นได้เก้าว่ามงตาแดงอัดอยู่คนเดียวโอ้โหเลยทำปลาเล็บขาดว่าเป็นปลาเล็กมงตาแดงว่ากำเริ่มขึ้นเร็วครับปลาจิกเรามาจิกมงตาแดงกันเช้าจากคนเย็นมงเปล่าแบดตามต่างเตือไปเลยแบดจิกกระเตือคนจิกกระมุดตันเม็ดกินหน้าดินแม่หรือว่ากลางน้ำครับกลางน้ำมาเนี่ยของผมนี่เก็บแต่ก่อนนี่กันนี่เดี๋ยวอะไรก็มงตาแดงตาแดงอ๋อซื้อกันดีครับจุบละตัวต้องรู้ว่ากับมงตาแดงโอเคนี่มันกล้วยได้ปากกับพี่ต้องเกียรติโต๊ะอะไรแล้วพี่เจมมาโต๊ะปลอมกันเลยเป็นมงตาแดงตาแดงเก็บไปทำกิ้งแรงกันดินึกถึงน้ำแม่ที่บ้านไหมแป๊บเดียวเต็มเข่งเลยอ่ะ
งี้ที่เราใช้กลางคืนเป็นเงี้ยเรือนแสงนะเงี้ยจิบเรือนแสงเราต้องปิ้งไฟก่อนห้ามหลับแสงไปเดี๋ยวย้อนก่อนไปจำย้อนนี่เกมเอาขึ้นมาอาทิตย์ด้วยอย่างต้องกันอีกกันหนึ่งเราตีไปนู้นตีไปออกอีกพี่ผมทำการนัดแล้วตอนนี้ฮะไอ้ยะกินดอกตัวคงไว้ปลาเลยดูดิอ่อนได้ปลาตัวกันกูเลยจ้ะเบียดตานี่ละแต่นู้ไม่ได้มั้งอีกเดียวกินได้ไหมไม่มึงมุ้นไม่นัดแต่นู้กินมั้งไหมเงียบเลยอ่ะเรามุ้นกว่าไงผมดังนัดกว่าตานวลไม่นัดได้เลยทำไมเรือเนี่ยจิ้มเรือจอกนี่มึงได้เองในหน้าเขายังกินมั่งนี่ปลาไปเล่นกล้วยนุ่มมาเลยก็ได้ในก็เก็บก็กลางเลยจังว่าอันเดียวจังว่าได้เราได้ตกนะมึกมดจะเดียวกันมันวนปลาเนี่ยนี่เป็นไงตัวนะใหญ่
น้ำมันเจียวกันเลยฮะน่าว่าตัวใจได้อยู่ไม่ขึ้นเลยตัวเลยนะตัวเลยมันไม่ขึ้นเลยเลยจับกำเลยจับกำเลยตกมาสานัวสานัวน้ำมันเจียวกันเลยไปกองไก่เล่นเลยบต้องนวลสายมันเก็บสายไม่ได้สายมันรุ่งฮะน้ำเจียวใบมันเนี่ยมันนกเล็กนิดเดียวนี่เพราะว่ามุงมันนกเล็กนิดเดียวไปจำน้ำอร่อยอ่ะติดกลางนักเกียมกันเลยละพี่เกียมหน้าดินรอบนี้ลุกแหลมตาเลยโยนเต้งนะยิดทางนี้ดองเลยมงตาแดงได้เรือนี่เอาจูบได้จูบได้จูบได้ตาแดงโอเคเกียมเอาเราไปเกียมอยู่คนเดียวจริงไม่ไปน้ำเพื่อนแหละตาแดงเราตาแดงอังจอแดงเกียวอะไรก็ดีก้าวมาเร็วอาจจะเป็นอังจอมุงตาแดงครับนะมองเราลูกวัวยิ้มแบบปลาเลยต้มเกี๊ยวกัดฮะทางเก่งเหรอเห็นแล้วไหมล่ะสับปักกันเลย
ต้นกี่ปันตัวนี้ฮะ7,000เมียรัวไหมเมียรัวแล้วไหมเมียใกล้อ่ะรัวฮะไหมซอมโอ้อังจอใหญ่กับตัวใหญ่เลยตัวนี้ไอ้เกี้ยวกับไอ้เกี้ยวเอาจบไรเกี้ยวนี่เอาไอ้เกี้ยวดีกว่าไอ้เกี้ยวนี่มันจะมีเกี้ยวร่องเตนี่เนี่ยร่องเตนี่คือไอ้เกี้ยวเก็บจะได้แล้วครับเก็บเย็ดไรอ่ะพึ่งโลติดไหมเนี่ยมันพึ่งโลจะไปเหลี่ยกลางไงใช่ปะเล่นทีเลยกันโอ้ยเลยตัวใหญ่ดูมุมเราลูกเก็บได้แล้วเนี่ยได้อย่างจิ๊กแล้วถูกแก้ก็จะเอาแก้วลูกแก้วกับถึงมันจะว่าดังวีต้มเก็ดเราจันแล้วต้มเก็ดกินอะไรกับปลากับอะไรกับก็ต้องมาเป็นตัวเองร้อยไหมเราเกาในนะครับแต่ไก่นูลิเป้นะครับลิเป้ฮะมีน้ำอ่ะนี่พวกนั้นเลยขึ้นกับอะไรกันนี่ก่อนมีมงตาแดงครับมงตาแดงอังจอแดงเกียวกินนังคืนเลยขึ้นทั้งกินนังรับทั้งนอนบรรยากาศริมคอยามเช้าตอนนี้เรามาเก็บก้อนนะครับโป้น้ำก่อนโป้นี่ยังไม่มีดีตอนนี้มีโป้มีสายยางนี่ก็มาจ้องเราขึ้นก่อนเนี่ยเรือออกเลยพี่แกมาหลับกันนะ
าเลยมาจีคนนี่อาบน้ำว่าไปนกแก้วในอ่ะปลาทอดดิบกี่ตังย่างเหมือนอัดใส่ช่วยกับน้ำมาปีกันยังเร่งให้ร่วมน้ำมาปีกันนะอัดใส่นะอัดใส่เก้าฮะอัดไปอย่าบีนะอัดด้วยนะเราจะมาเอานี่มาอัดใส่เขาได้โอเคใจตรงนี้บรรยากาศไปก่อนนะปักเบรกร้อนตกปลาเป็นเอาน้ำจืดก่อนดีกว่าฮะน้ำนุ่มสมาชิกสมาชิกวันนี้มีปลาที่ได้จะต้องปืนแบ่งหมดนี่ปลาวันนี้ได้มันจะได้นี่พี่บอมปลาได้มันจะได้ลูกก็ไม่เอาไปได้นี่มายิงกันดีพี่เอาใช่ดีมาพี่น้องพี่มังมาอันนี้นี่แกนั่ง